สบายเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็อยู่เมืองปทุมพรมาเบิ่งบนบังไฟคือเก่าทุกคน EP นี้เนาะมาเบิ่งฟ้าทุกคนเห็นบ่บังไฟก็จุดจังมุงก็จุดเหรอโอ้ดูนี่ดินต้มอันนี้ดินต้มอีนี่เนาะทุกคนเนาะโอ้ตัดสนับสนุนไปเดี๋ยวอันนี้วันนี้ต้มได้เลยบางไฟไม่ได้แผ่ไม่ได้ลงมานอนอยากต้มไปเดี๋ยวขอไปเบิ่งไก่ทุกคนถ้าแดงๆกระจูดคนที่ขึ้นมาเอาพอกระจูดถูกเลยกระจูดเอาโอ้สัมผัสเลยดูแหงเป็นสัมผัสมื่อนี้มาไฟได้ป่ะประมาณ10 กว่าบาทน้ำเต้าบาท เศร้าบ้างอันนี้โจจะได้เศร้าได้เดี๋ยววันนี้แมนแต่ประมาณโอ้เก่าโมงโอ้โอ้เฮ็ดแบบต้นเผาแบบอยู่อเมซอนอยู่ป่าอเมซอนเลยขาดเลยเอาไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้ขาดได้ทุกคนแค่บนทีมันแค่เกิดแบบอยู่เย็นเป็นทุกข์เลยขอบใจเลยบ้ากันจะบ่ไรบ่เขาได้ขอบใจบ้ากันจะบ่ไรบ่อีฟอมบ้าดูมาดินดังเนาะโอ้ก็มาอีปอจะมาอีปอมาเธอไหนเมืองทุกคนถึงก็รูปเสียเลยมาบนดวงไฟเนาะวอเตอร์ทงต้องเปื้อนเลยมาเบิ่งดวงไฟของไม่ดองอีเนี่ยจะมีลูกไส้เพราะจะเป็นไม่ดองไฟจะเบิ่งลูกก็นั่งหลังแล้วจะลูกไส้จะเอาเองเข้ามาเฮ้ยใจเย็นดูตายแล้วตายแล้วพยายามจะเขาไม่ดองจะใส่ลูกไส้จะหันเอามากก่อนลูกสาวก็นั่งเป็นต้นเป็นลูกไส้จะมันพาราเซตีเอาออกมาเช็ดไปพาราเซตีบอดแท้บอดเด้ยบ่อีคุณโอ้ยคุณเฮ็ดเมื่อแล้วทาเบิ้งบ้านนี้กูเฮ็ดเองทาเบิ้งโหลดได้แล้วกูบอกคือโลกอีโต้เนี่ยได้แล้วกูบอกโอ้โหบ่อยมาดิก็คือเอาขวานเดี๋ยวเขาบอกไปแล้วกี่ต้มนี่ไม่บอกไปเปลี่ยนใหม่ไปเจ้ามีต้มทายลูกไม่ได้ทายมันสื่อเอาดิประมาณนี้บางเลยโทษมีบ้าใหม่2,000โดนเจ้ายังจะบ้าแล้วที่ทายมึงเลยย่างเขาจูดครับเขาเอาส่วนเกินจ้าบอกไพ่ก็คืนแต่ว่าบอกไพ่ขู่ก็คืนนี่สีโบดไว้เอ้าเดี๋ยวต้องยิงแหละเท่านั้นเดี๋ยวจานนี้ก็ดีแล้วเลยจานเล็กว่าจักขันเขามาเตี้ยหนาวตัวนี้มันสั่นน้องมือมันสั่นเลยพี่กูขวดเจ้าอีกไม่หรอเขาบังเนี่ยเขาหลบขวดข้าวเตี้ยแล้วขวดเขา
บาทนับทีเนาะห้องแท้ห้องแท้เอาตะห้องแท้เอาบ้านเอาล้อแท้โอ้ยเอาตะห้องแท้เอาบ้านมันจะสุดยอด เห็นว่ายูทูบเบอร์เรื่องหนาวเงี้ยอยู่ว่าอยู่คืนจังหวะบอกพันคืนจังหวะมีมาตัวบอกคืนไปแล้ว เงือกยินเราจิ้มตียินเราไอ้ช่างนี่ตะไคร่บังไฟที่บ้านนี่บังไฟแสบจ้ะ บังไฟอยู่ในซักซิดเนาะบ่ทันจูดฝนตกก่อนล่ะ เดี๋ยวมึงไฟพ่อ ขนาด โอ้กูมาแล้วของก็หลอน นี่ยังว่าโบราณจะมึงบอกกูเด้อติดไหน บ่พูดอ่ะ มันจิต บ่พูด เศร้ากว่าบาท วันทิศ มันทีสั่ง มื้ออื่นนี่บ่ โอ้จิตหนามื้อนี้เดี๋ยวมัน อ๋อมื้อนี้วันทิศโอ้ทิศหน้าโอ้ อาจารย์เนี่ย บ่พูดเนาะบ่พูดสุดยอดแล้วอาจารย์เนี่ย เบิ่งทุกคนบรรยากาศอยู่ข้างหลังนี่แม่นคาเสียว่ะเพื่อนเราเลย มีบอสที่มาซ้ำไฟตัว ทีมงานสร้างไฟว่ะอันนี้เอ้ยเฮ็ดเองว่าไฟเนี่ย แมน ซื้อเอา โบเฮ็ดเองอยู่เลยมันอยู่ในเพิ่นมันซื้อทำให้ดู อ๋ออยู่ไสอยู่ เอา14เด็กตามเดือน 14ว่ะโอ้เฮ็ดวงไฟขายว่ะทีมงานวงไฟดัก14มื้ออื่นนี่เป็นอยู่บัดที่1 อยู่ไส ทางขอบซองได้ทางเขาบางน้ำเย็นทั้งตัดที่ดาว อ๋อ หรือว่าบ้านของกูได้หลายบาท มื้อนี้มีจักวังมื้อนี้รวมทั้งหมด 8 บาทซึ่งของกลาง 8วังเนาะ ว่าบ่รวมของกูอื่นไหนมีแต่ขายเฮานี่8 บาท จูดไปได้จักวังล่ะ มีบาทที่7 วังที่7แล้ววังสุดท้ายวังนั้นเนาะ แม่นตัวละบาทข โอ้ องกลาง ใครในห้องลบก่อนบ่ได้เด้อ ด้านเฮ้ยทำมาพี่บังนี่คนเงี้ยไฟอยู่เก่าอีกอ่ะ มาชมบรรยากาศเนาะนี่คือเป็นสร้างมาไฟยิงไปแล้วบางสุดท้ายแล้วบริรวมทั้งหมดมี8 บาง ก็เหยียบมวกไปเบิ่ล่ะบ่ เดินช้าเสียงก็เซฟเลยตอนนี้ บังเลี้ยวไอ้นั่นจะพ้องมันจะพ้องมันไปบังคือใต้บังไอ้บังไอ้บังเข้าซอยเฮา สุดท้ายแตกก็บังเมื่อแตกก็สุดท้าย ไฟมันแหละ เบิ่งตัวนี้ไฟว่าขึ้นเตรียมถึกไม้เลยทุกคน
แดงมัดบ่เนี่ย แผนกชาร์จ ไฟรถบ่ ไฟดีซีชาร์เจอร์ ดีซีซัตเจอร์คาแบบเข้าลิ้นกันได้ดีหน่อยนี่เนาะบ่คืออยู่บ้านเห็นอยู่บ้านไม่แต่ ซอฟไปยัง อยู่บ้านไม่มีต้มนะเดี๋ยวมีต้มอยู่ มึงก็มันต่มขึ้นลึกลายมานี่ ดีแต่ฝนตกเนาะ พอดีฝนเลย น้องมาบุญมาไฟนี่ซักซิดหลายเพราะยังไม่ทันจูดฝนตกก่อนเลย ขอฟ้าของฝนเลย ก็เบิ่งทานผู้ชมเขาอยู่เบื้องหลังเนาะพี่นายภาษาวิชาไอ้ก็นอนกับตาดีเนาะบางสุดท้ายแล้วนี่มาเบิ่งบางสุดท้ายเบิ่งแบบไกลๆเลยทุกคนยังเหลืออีกบางหนึ่งเป็นบางหน่อยเนาะบางเบิ่งทุกคนเพราะว่าบางไฟสิขืนแล้วสิบ่ขืนก็ต้องได้เกิดต้มคือเก่าเนาะดีแต่อยู่แค่หมวยเนาะเกิดต้มเลยก็ต้องน้ำใช่เลยอ๋อเอาเฮ็ดได้แห้งเฮ็ดได้ไวเบิ้งมันประเมินที่ตะเกาแหละโอ้ยเฮ้ยให้มันมาจูบไฟเห็นไว้ไม่ไหวเนี่ยหันไม่ไหว เห็นสไลเดอร์ได้ในคิดเห็นตอนบรรยากาศตอนยังหน่อยเนาะทุกคนเนาะตอนเมื่อยังหน่อยหดยามฝนนี่เลยไปไทยไห้ไทยนามาอาบน้ำกระดอง โหลดน้ำได้เลยนะสไลเดอร์ลงไงนี่เอามันบ่เหมือนนะฝนมันตกแล้วยังอีกบางเลยนะทุกคนตัวนี้จะวางหน่อยก็บางยาเนาะบางยานี่เป็นฟังที่แปดเอาพวกนี้คือบ่เปื่อน โอ้ยหลังลายเถื่อนเนี่ย เอาลงไหม หลังลายเถื่อนเนี่ยจอไม่ได้หันอันนึงมั้งจออีกอันนึงอ่ะ เพื่อเผาซาไปกิน ไปทุกคนกลับบัดโอ้ยก็จะตื่นเบิดบัดนี้เนาะจบบุญบังไฟ Rocket Festival หาไหลกับมุมี่ทุกคนมีแต่ EP หนาเตรียมไปพบกับยูวันหมอผูเนาะซึ่งทว่าอยู่ใกล้ๆกับนี่แหละเดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายสู้พี่สู้น้องเบิ่งคือเก่า มื้อนี้ก็จบไปเพียงสนิทก่อนทุกคนพอกันเนาะโอกันนะเป็นหมอทีมงานเฮาเสือดำมานำกันทุกคนตัวถึงบางเรื่อง จะได้ตีตั้มตัวบ่ตั้มตัวบ่ได้บริสีเด้อไม่ได้เสียซอยไม่ได้พักซอยเต้าตำรวจเอามือไปไหว้ครอบครัวประตูไก่ตีอาทิตย์นี้เอาดีเด้อเหมือนมาดูเลย ซอยดูใส่ใช้มาซอยอยู่นี่ยักแขนแรงน้ำตรงแต่น้ำปากก็ได้แต่ ซอยบ่เด้อหายโอ้ยไอ้ภาษียังรอกันอยู่ยังไหมซอยไม่ได้ซอยตำรวจ
เบาซ้ำหน่อยซะบัดนี้บางยาดิสาวซ้ำหน่อยเอาเบาซ้ำหน่อยผู้จัดกองเนี่ยเอามือไปต่อยโอ้ยสุดไปหน่อยบ่ทันเป็นซอยขอสิซอยขึ้นไปเลยซอยดุกสาวเดียวกระดุกซ้ายเบิร์ด ครับผมคนได้ซอยไปเลยซอยไอ้ทำเนี่ยนี่ฮะบุญเขาจะจัดทุกๆปีวะบุญของไฟเฮา 3 ปีต่อครั้งนึง 3 ปีเท่านึงเนาะ นั่นแหละ โอ้ถือว่าแต่โควิดมาใน2-3 ปีเพิ่นกำลังจัดอยู่ บ่จัดเลยเลยครบ3 ปีมันจัดโดด อ๋อโควิดเดี๋ยวก็จัดเลย แต่โควิดก็ยังได้เฮ็ดอยู่ โอ้ ช่วงโควิดก็ถืออะไรก็ยังได้เฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮ็ดในของเขตจำกัด ทุก เพราะว่า 3 ปี ปี นี้ปีนี้ที่ว่าอลังการหลาย อ เติบ ลังการเนาะ อลังการหลายเติบเป็นปีนี้ ทางมาทานประมาณ3 บังเจ้าอยู่นี่เครื่องดินแบบเกือบต้มเลยเนาะ ถ้ามันเป็นนี่นะมันมีต้มกระดินนะมันมีต้มกระดิน แต่มันไม่ได้เกิด ขี้งอกขี้กล้วยบ่มีปีนี้ตอนขายบ่ได้งอกกล้วย ราคาหัวควายมันเป็นราคาเนาะ งอกกล้วยเป็นราคาขี้งอกขี้กล้วยบ่มีบ่ได้ขี้งอกขี้กล้วย โอเคเข้าใจ บางสุดท้าย เอาไปทานอาหารนำกันน้อย แม่ได้ แต่ก็เอาไปเอาไปแคบทางหมดเลยเวลาแคบทาง เออ ผมมองหมดเลย โอ้ผมมองท่านเขามากเหรอเป็นอะไรท่านบอกเดี๋ยวสิ มันรอเช้าแหละมันรอเช้า ได้สิไป เนี่ยทีมงานบังไฟทีมงานบังไฟ ไฟดัง14ของเรา มีแม่บังไฟเอาพ่อบังไฟก็ใส่ยืดหนอกไปแล้ว แม่ของไฟวะเนี่ย แม่บังไฟ อยากเห็นลูกของไฟนะ เพราะนั่นนี่จะดูบังไฟ ลูกของไฟแม่นวัดป่ะ บั ฮะ งไฟปีน้ำอีกแล้วกัน ปลา นั่งเลยกูปีน้ำพี่นั่งไหมนั่งปีน้ำพี่ สาวให้ล้างพี่ดาวพี่ล้างสาว นั่งปีน้ำมาครั้งนี้แม่บังไฟ